สวัสดีครัสวัสดีครับสวัสดีคบรับยินดีต้อนรับเข้าสู่พวกเราชาแนลแฟนบอยจ้าเอ้ยกับคลิปรีแคปของ Only Friends แซ่บ Raymond ลึกแซ่บจริงๆเนาะ EP4 EP4แล้วจ้านะใช่อืมก่อนที่จะไปแซบก่อนที่จะไปเมาส์กันเราต้องขอสปอนเซอร์เข้าเราบ้างสปอนเซอร์เข้าเหมือนกับช่องเหรอสปอนเซอร์เข้าช่องเหมือนกับที่แบบที่เข้าเขาไอคณะเข้าเหรอละครคณะละคเหรอรเวทีละครคณะไปแล้อ๋อวนี่ขอบพระคุณล่วงหน้าเดี๋ยวจะได้ไปนั่งกินแบบแกงเมื่อกี้ แรงมากไปไม่ค่ะไปคือจัดกับแกล้ม ทั้งหมดเอาไปทำอะไรอ๋อไปจ่ายค่าตั๋วคอนค่ะ ว้ายกดพรุ่งแต่ประเด็นนี้นะคะอย่าลืมเออคำถามเลยนะอันดับแรกนะอืมว่าใครสปอนเขายังไม่ได้บอกในใช่ไหมเขายังไม่ได้บอกเพราะว่าสมมติถ้าส่วนตัวคิดนะการที่จะให้เรื่องมันเข้มข้นอ่ะคนสปอนมันต้องมีส่วนอะไรเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ในเนี้ยมันถึงคือจะมันคือเชื่อว่าก้อนแรกอันเนี้ยยังไม่มีอะไรใช่ลุงว่าอันเนี้ยคือสปอนเซอร์ทั่วไปปกทั่วไปอะไรแต่เดี๋ยวการหาสปอนเพิ่มอันนี้แหละจะมีเออมีมันจะต้องอิทธิพลมีมาทำให้จะทีหลังต้องตีกันอืใช่มแต่เนื่องจากการปูมาแบบนี้นะขอเดาเลยนะ อ่าว่าดาราท่านหนึ่งคุณแม่จะต้องสปเอออนเนี่ยก็แอบว้ายคิดอยู่เหมือนกันว่าคุณแม่อาจจะมาช่วยโปเพื่อให้รโมทปาดมงโดยมีแล้วสลับเงื่อนข้างค่ะโดยมีเงื่อนไขใช่อะไรอย่างว่าเงี้ยลูกฉันจะต้องเป็น leading role เป็นไปได้เพราะว่าในหัวคิดอะตอนที่เราดูแบบละครมาอะไรเงี้ยมันจะชอบมีแบบนี้นะอืมเพื่อที่จะเอาใช่เสร็จแล้วสลับแต่หรือว่าปุ๊บ เราคิดละครเกินไปไม่แน่หรอกมันดราม่าดีไงไม่แน่อันนี้ก็อันลุงเนี้ยอันเนี้ยเป็นไปได้พอไม่งั้นนะแม่อาจจะไม่กล้าพูดไงในออกทีวีอะว่าแบบลูกฉันเป็นตัวหลักไม่พระเอไม่ไม่กอย่างนี้คือสมมุติว่าอันนั้นนะพูดไปก่อนอืมอันเนี้ยเจ็กเรานะเพราะถ้าอย่างที่ลาฟี่บอกไปว่าเขาไม่ได้พูดไม่ได้อะไรกับแม่เลยแค่ให้แม่รับรู้เฉยๆว่าแค่ก็เล่นละครเล่นละครอืมเออแล้วเสร็จแล้วแม่ก็อืไปต่อมไปใหญ่ไปโตเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะเริ่มวิ่งหาสปอนแล้วเกิดไปชนพอดีอย่างเงี้ยมันอ่ก็จะทำให้เป็นาแฟกเตอร์ในการที่จะต้องดีดให้ไปเป็นให้ไปอีกข้างหนึ่งแทนจะเกิดอะไรขึ้นหยุมหัวกันชออย่างนี้แน่ ชอบบแน่อกเลยๆชอบคือต้องถือหัวแล้วแบบอย่างนี้เลยอ่ะชัวร์แค่วันนี้ก็แบบมอืแค่มวันนี้นี่เล็กๆนะแค่แบบมายืนอยู่ข้างบนอย่างนี้ชอบนะชอบในวิธีการแก้ปัญหานะโอ้ยอันนี้ดีเลยนะเออแล้วแล้วในแล้วคือเมื่อเอาจริงๆนะประชาชนชาวเน็ตเวลาเจอของจริงหงอยทุกคนจะเป็นแบบนี้เป็นจริงแบบนี้อืมทีเมื่อกี้แล้วเมาส์กันเก่งปักเก่ง เออพอเวลาขึ้นมาเสร็จชี้หน้าปุ๊บแล้วเออในผับฉันก็ชอบอีประโยคที่ว่าต่อให้กูขายกูก็ไม่ขายคนหน้าเหี้ยอย่างมึงเออเลิศอันนี้ก็เลิศเลิศอ่ะอันนั้นเลิศอ่ะคือก่อนที่อันนี้มึงจะมา ขออนุญาตบอกว่าไม่ได้บูลลี่เขานะแต่เขาใช่พูดถูกใช่แต่คือแบบปถ้าระมาณว่าเหมือนประมาณว่าก่อนที่มึงจะเขาเรียกอะไรนะจะกลัวใครจะทำอะไรใครอ่ะมึงเช็คหนังหน้าตัวเองก่อนเหมือนก็อีบูลลี่เขาคิดว่าเขาพคนอที่จะซื้อได้ไงเขาเออก็เลยบูลลี่เขาก็เลยคนนั้นใช้วิธีคนนี้แบบนี้อืซึ่งมเอ่เอาจริงๆคือมันเขาเรียกว่าไร้การศึกษาจริงไร้มารยาทสำหรับฉันนะอืมคืออ่ะมึงจับแล้วอ่ะมึงยังไม่เสียตังค์เลยนะมึงจับก่อนแล้วอ่ะไม่ได้ป่ะมันต้องแบบเป็นเจเจรเจจะให้เขาจาก่อนจับสองข้างเหรอมันไม่ได้ขอยูจับแล้วเงินก่อนนะฉันมึงถามแล้วฉันี่นยังไม่ว่าถ้าจับก่อนกี่ได้นั่นเลยบาทเดี๋ยวกูคำนวณก่อนอย่างงี้ ไม่มีมารยาทเลยอย่างนี้โหลเจวันหลังจะยื่นคุยกันคือก่อนจับข้างหนึ่งเจจะยื่นให้จับอีกข้างหนึ่งอย่างเงี้ยเหรอแล้วคิดสองเด้งคุยเหรอกันก่อนวันหลังแบบเอ้ยอ๋อคนนี้เหรอคิดไม่มันจั30,000บแล้วมันค่อยถามราคาไงจุกที่จุกก็แค่บอกราไม่ได้คาไง ไง มึงรู้ได้ไงว่าจะตกลงที่ราคานี้ยังไม่ตกลงราคาเลยอืมก็นั่นก็แสไงดงว่าขาก็บอกเสนอยไปสิพอมันถามว่าจับเนี่ยคิดเท่าไหร่ก็บอกไปเลย2,000อย่างเงี้ยอ่ะก็บอกไปสิก็บอกมันไปสอแต่นี้งพันมันจับก่อนแล้วไงเอ้าก็ยูบอกว่ามันไม่มีมารยาทถามราคาก็แค่บอกราคามันไปเออมันไม่จ่ายไงมันไม่จ่ายไงประเด็นแต่มันชกอีกนี่
คืออันเนี้ยเราเข้าใจในสภาพนะคือไอ้พวกนี้คือพวกเลื้อนในเออในผับคืออืมเป็นเรื่องปกติด่าเอาคนเอออื่นได้พอโดนด่ากลับบ้างไม่พอใจเห็นปะเออแล้วเวลาพวกนี้โดยส่วนใหญ่จะโดนตันจนกระทั่งลงไปกองแล้วสุดท้ายอืมาก็มต้องให้เพื่อนมีแบกออกไปเรื่องเหรออันนี้คือเรื่ออ๋อเหรองปกติแล้วมันไม่กลัมากจ้ะบมาเอามันไม่กลับมาเอาคืนเนาะไม่กลับมาค่ะกลับมาก็โดนลงติงสิถ้าคะมันจะเอาคืนเพื่อนไม่หิ้วปีกไปหรอกถ้าเพื่อนมันจะช่วยเอาถูกค่ะคืนอืมถูกต้องค่ะอันนี้เพื่อนลากออกไปแล้วอ่ะเพื่อนก็คงถูกไอ้เหี้ยเอนี่อีกแล้วออะไรอย่างเงี้ย เอออย่าเล เหี้ยยอ๋อนี่อีกแล้วอีกแล้วเออประจำเลยอะไรอย่างงี้อะไรอือย่างเงี้ยอีพวกมเนี้ยมันต้องวอนตีนประจำมาแล้วก็ทำให้เพื่อนเดือดร้อนอ่ะนึกออกไหมถูแล้วเพื่อนอาจกจะโดนตีนไปด้วยเออว่าไงก็เลยถูกต้องแบอีกกกลับไปไงสักทีพอสักทีเถอะมึงอะไรอย่างเงี้ย ถูวันหลังไม่ต้องกอีกมากินไหม ไม่ต้องมากับไอ้เหี้ยนี่ เออถ้ามาแล้วมีปัญหานักไม่ต้องมาอืมอืมอ่ะอันนี้เหรอก็เอาใครมันเป็นความเราจะเก็บบอสตันไว้คนสุดสัมท้ายไหมพันธ์เราจะเก็บบอสตันไว้คนสุดท้ายไหมเพราะเราต้องพูดยาวสามคนนั้นเหรอสามคนนั้นเป็นสุดท้ายไหมไว้กองอ่ะหลังเอาพูดโอ้ยแต่คนอื่นไปก่อนเลยเอาคู่หลักไปก่อนเลยก็ได้ป่ะอีซีนั้นตกใจเลยนะอีที่อีบอสตันเข้าหยุดไปซ้อนหลังนะหยุอีห่าดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนครับไว้สุดท้ายมันยาวลงเดี๋ยวก่อนอ่ะไหนๆละเมื่อกี้เราพูดถึงฉากเมื่อกี้ไปแล้วคู่หลักเลยเออเอิร์ธมิกคู่หลักแบบใดเกลียดกันแบบใดปกอะไรนะแบบว่าเป็นเพื่อนแบบใดอ่ะก็คือเป็นเพื่อนที่มีความสัมพันธ์กันได้ยังไม่ตคือกลงสถาเขาเป็นแฟนนะเป็นแฟนเก่ากันไงแต่เขายังไม่รีเทิร์นอย่างออฟฟิเชียลยังไม่รีเทิร์นประธานโทษนะคะไอสิ่งที่ทำเนี่ยยิ่งกว่าออฟฟิเชียลอีกนะคะตอนในแต่ละนี้คือพาร์ทในแต่ละอีพีเนี่ยลองกันไปก่อนว่าถ้ากลับมามันจะโอเคไหมแล้วค่อยออฟฟิเชียลไง โอ้เคยค้าม้าไม่แต่เคยขี่อย่างเงี้ยเหรอแต่พอฟังจากที่ชื่ออะไรนะแจ็คจีอ่ะแจ็คแจ็คพอจากแจ็คพูดมันก็ดีเหมือนกันนะแบบว่าการที่เราเป็นแฟนปุ๊บมันก็จะมีหึงหวงมันจะความสัมพันธ์มันจะไม่เหมือนเพื่อนไงแต่พอวาแบบคบยกันเป็นวายลุงเพื่อนอ่ะเจชอบ FWB ว่ะไม่พอมันเป็นเพื่อนปุ๊บจูก มันก็ไม่ได้นะแต่สุดท้าคืออันนั้นยมันก็น่ะคือเป็นคู่เพื่อนเนาะแต่อันนี้มันเอไม่ใช่อมันไม่ใช่เพื่อนน่ะเพราะมันเคยเป็นแฟนกันมาก่อนมันคือเฟื่แต่สุดอนค่ะมันคือเฟื่อนมันจะไปใช้เวนั้นไม่ได้สมมุติเนาะสมมุติว่ามันมีเรามีคู่ที่เป็นเฟรนด์วิดเบเนฟิตก็จริงอ่ะคือถ้าเราไม่รู้สึกอ่ะโอเคนะหมายถึงว่าเราไม่รู้สึกไม่มีอารมณ์ร่วมเข้าไปในความรู้เขาเรียกอะไรไม่เอาตัวเข้าไปในความความรู้สึกอ่ะสัมพันธ์เออมีแค่ความสัโดยมพันธ์ทางใจส่วอย่างเดีนใหญ่ยวไม่รอดใช่ก็คือแต่รู้สึกแล้วมันไม่รอด ก็จะถึงห่วงไปเองเออมันไปเองทั้งหมดแต่แล้วยิ่งอันเนี้ยมันมีอดีตกันมามันมีเชื้อไฟถูกมันถ่านไฟเก่ามันร้อนรอวันรื้อฟื้นเออจ้ะอะไรอย่างนั้นนะมันเป็นไปได้ยากที่จะไม่แบบนั้นที่ไม่รู้สึกเลยแล้วมันก็จุดติดด้วยนะประเด็นคือจริงๆต้องบอกว่าในในสตอรี่เรื่องเนี้ยถ้าอยากจะให้มันดีจริงๆอ่ะแจ็คต้องออกมามากกว่านี้ต่อให้วิ่งเข้ามาเท่าไหนมันคือวิ่งมาแล้วระยะมันเท่าเดิมอ่ะ ใช่แล้วอืมมันจะดีกว่าเนี้ยอืมแต่ถ้าเข้าใช่มาอย่างนี้คือคือต้อง นึกออกไหมมามาเจอหน้าก็เอากันได้มาเจอหน้าสุดท้ายมาก็แพ้นึกออกไหมคือก็แพ้คือต้องมีทางอยู่ดีความสัมพันธ์ไปเลถ้าสมยอย่างงี้มติว่ามันมาเจอหน้าแล้วเอากันแล้วมันก็แยกย้ายเลยอะไรอย่างเงี้ยพอเข้าใจได้เนี่ยมันจะนะไม่รู้สึกแต่อันเออนี่มันกลายเป็นผูกหรอพันต้องทำงานด้วยกันไอ้นี่งอแง3 ทีก็อืต้องยอมก็เข้าใจม เขาเป็นอะไรยังไงงอแงอย่างเงี้ยแล้วแถมจะไปได้ให้ไปด้วยยินอีกเห็นปะล่ะก็ยอมเนี่ยคือมันไม่เอใช่ความสัมพันอธ์แค่วิดเบเนฟิตแล้วไงมันไม่ใช่อเออย่างนั้นแล้วมันมีมากกว่านั้นอยู่แล้วเสร็จแล้วก็คือแล้วรู้ด้วยคนหนึ่งไงว่ารู้ไงทำอย่างเงี้ยจะยอมเออตัวถูกไหมตัวอะไรนะดีนมันรู้เอไงอ อ่าแล้วพอโดนนู่นนี่นั่นมาก็ยิ่งไปกันใหญ่เลยความน่าสงสารอืมอืมคือเอาจริงๆนะมันมีมุมหนึ่งที่ตอนที่ยืนตะโกนนั่นน่ะมันคือการเคลียร์ตัวเองแล้วเสร็จแล้วคือมันก็ยอมรับตัวเองว่าที่มันทำคือมันต้องการดิ้นรนแล้วเสร็จแล้วบางทีคือความกล้าในมุมบางเนี้ยเออที่แจ็คมันรู้สึกได้ไงว่าแบบก็นี่แหละมันคือแค่เนี้ยคือมันยอมรับได้มันยอมรับตัวเองได้เพราะว่ามันถือว่าสิ่งที่มันทำมันไม่ได้ผิดอะไรอ่ะมันเป็นเอนเตอร์เทอืมนเนอร์อ่ะมันคือการเอเอนเตอร์เทนออ่ะมันไม่ได้ไปขายตัวเออคือมันก็ต้องบอกนะว่าเด็กเอ็นไม่เท่ากับขายตัวขายตัวนะอืมเออมันไม่เท่ากันนะลิมิตมันมีไงเออถูกป่ะ ใช่ใช่ ดังนั้นคือเรานางก็มองว่าเป็นห่วงคู่เนี้ยแหละเหยิงกว่านี้อีกเยอะเดี๋ยวรอดูดิ
คือดูความเหยิงอะดูแล้วเหมือนจะไม่มีอะไรนะอืแต่เดี๋ยวเวลาเหยิงนะเหยิงชิบหายเลยแหละเพราะว่าหรอมันจะกลับไปสู่อีหลอบเดิมว่าหนึ่งคือพอสุดท้ายแล้วพอมันมีความหึงหวงมันมีอะไรกลับเข้ามาในจังหวะที่มันยังไม่ชัดเจนเนี่ยเละอืมแต่วันนี้ดูแฮอันนี้คือปปี้นะความรู้สึกคือมันวันเริ่มนี้แบบหวานไงเพราะฉะนั้นเนี่ยการแฮปปี้หวานตั้งแต่ เลย EP อ่ะสี่ปกติ มันคือพายุโหมกระหน่ปกติเวลาจุกเห็นอันนี้ปุ๊บจุกจะเป็นคนพูดคนแรกนะว่ารู้สึกคลื่นลมมันสงบแปลกๆนะอะไรอย่างนี้จำได้ไหมำถูกต้จำได้องแต่ประเด็นคือเรื่องเนี้ยมันดันประกอบด้วยหลายคนหลายคู่ไงพออืมคู่นี้มันปกติสุขมันจะมีอีกคู่หนึ่งที่มันพายุอยู่แล้วมันก็เลยดูแบบอ๋แต่อก็คงแต่ไม่มีอะไรวันเนี้ยมั้งมันกลายเป็นว่าถ้าเราดูจนจบอีพีอ่ะมันกลายเป็นสงบสุขหมดทุกคู่เลยนะ ใช่หรอตอนแรกคู่อันเนี้ยคู่อาโนกับตัวเราคิดว่าโอ้โหโดนของกุญแจปิดประตูตัวใหญ่มากอะไรอเอย่างเงี้ยพาร์ทแรกอ่ะปิดประตูใส่ของกุญแจเลอ๋อยตัวใหญ่มากเพราะว่ากูไม่เอาเพื่อนมาเป็นแฟนแน่ๆอะไรอย่างงี้ใช้คำนี้เลยไงโออืรู้ไหมว่า้ แพ้ตอนไหนเออโดนเช็ดปากแค่เนี้ยจบเลย แล้วพอสุดท้ายปุ๊บดันกลายเป็นว่าคล้องไว้เฉยๆอ่ะแม่งกุญแจไม่ได้ล็อก อะไรคล้องถ้าประธานโทษเอามือเกี่ยวออกเองด้วยค่ะไม่ใช่คล้องค่ะประธานโทษปลคือดกรเนี่ย เสร็จเอากุญแจออกด้วยเอาจริงๆ มันก็ต้องชม มันต้องยกความดีให้อีบอสตันนิดนึงด้วยนะ เพราะว่าทำให้อาโนมันเริ่มอันนี้คือมันปั่นระบบคัตใช่ไหมเตอร์ไลสท์นใจความรู้สึกตัวเองแล้วว่าอุ้ยใช่กูเริ่มรู้สึกกับตัวมากกว่าเพื่อนแน่หรือเปล่าแน่หรือเปล่าวะอะไรมันเลยเริ่มมีคำประโยคนี้เข้ามามาตอนที่มันพูดกับบอสตันนะว่ามันยังไม่แน่ใจความรู้สึกแต่อืมกูรู้สึกดีอ่ากับมันแต่กูยังไม่เออแน่ใจว่าความรู้สึกอะไรอย่างอืน้อยมๆเพราะว่าอีบอสตันมันเข้ามามันเป็นยากระตุ้นเหมือนกันเห็นปะ ใช่อืมอืมจะเอาเลยใช่ไหมยังโอ้ไม่พูดอีกคู่ก็ใช่ไหมนี่วนอ่ะมาแล้วนะจะเอาเลยใช่ไหมไม่เป็นเอาไรงั้นเอาเลยไปก่อนคู่นู้นก่อนไหนๆพูดละคู่นู้นก่อนบูมก่อนก็ได้วันนี้วันนี้คู่นี้อ่ะรู้สึกว่าตัวลาฟฟี่อ่ะจะเริ่มมีความรู้สึกแล้วเหมือนกันใช่เอ้ยก็กดฟอลไปแล้วเออคิดสัว่าเริ่มบสไครเริ่มมีความสาบรู้สึกดีขึ้นกับตัวชื่ออะไรนะแนนซี่ ไม่ใช่ หยุด ไม่ใช่ค่ะ โรมโรม โรมโรค่ะโรมมเริ่มรู้สึกดีขึ้นเพราะว่าอืพอมไอประโยคไอเขาเรียกอะไรนะ ซีนที่นางเมาแล้วโรมพากลับที่ห้องแล้วโรมบอกว่านางไม่ทำอะไรกับคนที่แบบเมาไม่รู้ไม่รู้เรื่องเรื่องอันนี้คือทำให้เห็นว่าเอ้ยอีอีโรมมันไว้ใจได้นะอืมมันเป็คือนคนอันที่มันไว้ใจได้เอาจริงๆนะเจกว่านะที่มันอิมแพ t สุดเลยคือไอ้ Sleep with me free breakfast นั่นแหละเออแล้วมันมาอีจังหวะที่เอาหน้าเขาไปยื่นไปใกล้เห็นป่ะมันรู้สึเออกนะอันนั้นน่ะเอออันนั้นมันรู้สึกนะเอืมอออืมเฮ้ยฉากนี้ชอบแล้วมันเป็นความ นี่เหมือนกัน nice ไงอืมอืมฉากนี้ชอบอีที่มันใส่เสื้อเหมือนกันเออ I'm not your อะไร backup นะ plan เอน็อตอ อะไรเซ็กชันแพล I'm น not อะไร your แอม backup แอม plan แบ็กอัพแพลนอะไรนั่นน่ะเลิศอันนี้คือ represent คู่นี้เลยถูตอนที่ดูอืมนะคือแบบเลพิมันเลพิอีตัวของโรเซนตัวงโลมอ่ะมันเมันเลเอพิเซนอตัวโลมอ่ะแล้วมันใช้คำว่า not เป็นตัวบางๆสีขาวอ่ะคือเอจริงอ ๆแล้วอ่ะใจ I'm อ่ะ your คิด backup ว่า plan I'm ยอ not ม your backup plan นะแต่สุดท้ายกูก็ยอมเป็น ยอ backup ม plan ของมึงอยู่คือดียออ่ะมเป็นแบ็กอัพให้เขาอยู่ดีจเริงในออตรงเนี้ยมันสัญญาอันเนี้ยเห็นป่ะพร็อพที่พี่ปอนชอบพูดเออ อ่ะมัน พออันเนี้ยพร็อพอืมชอบมากชอบแบบโอ้โหคือในใส่คือในแบบความคือนี้เลยเหรอปากแจ๋วอะใช่ลึกๆจริงๆอะก็ชอบคือกูไม่ใช่ตัวสำรองมึงนะคือจะเออพยายามตะโกเออนคำนี้แหละเอออืแต่แต่จกูก็ริงๆแล้วคือชอบกูยอมเป็นตัวสำรองมึงนะ เอเอออเดี๋ยวกูก็คือจะทำให้ชนะเองนะเอออะไรอย่างเงี้ยคือมันกลายเป็นประโยคนั้นนะอธิบายความสัมพันธ์ของคู่นี้ทั้งหมดเลยเออือมชอบเลยอันนี้ชอบมากซึ่งมันดีนะเรามองว่าหนึ่งคือความเราก็สังเกตได้ว่าลัฟฟี่เลื้อนใช้ได้อยู่เวลาเฟล ก็ใช่เอากับใครก็ได้ด้วยนะเห็นเออปะคือ
คืออันนี้เป็นซิตูเอชันที่เราเห็นบ่อยๆเลยนะอันนี้กล้าอืพูดได้มเพราะว่าหนึ่งคือเวลาคนที่มันเฟลมาอย่างหนึ่งแล้วมันจะทำตัวเป็นแบบเนี้ย มันจะทำเหลวเปลวไปเลยอะเนาะอะไรก็เหรอได้โดยใส่ที่ไม่เหลวแหลที่คือไม่ที่กไปเลยอ่ะไม่ที่คิดถึง consequence ที่ตามมาอืแต่จะมรู้สึกอีกทีหนึ่งคือวันเช้าวันรุ่งขึ้นอ่ะใช่ตอนที่คุมสติได้แล้ว กูไม่น่าทำอย่างนี้เลยแต่คือชอหอไปแล้วอืมเน้นดีอืมมันเหมือนกับที่โรมมันพูดอ่ะดีแล้วที่ไม่ตื่นขึ้นมาแล้วเห็นใครก็ไม่รู้นอนอยู่ข้างๆอ่ะถูกอ่าก็จริงนั่นแหละมันคืออันนี้ถ้ามันตื่นถือว่าดี ขึ้นมาแล้วใครก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยนอนอยู่ข้างๆมันก็นั่นแหละชอหอเหมือนที่เจกว่าแล้วก็วันนี้เราเห็นถึงเขาเรียกอะไรนะเห็นถึงเลเยอร์อีกเลเยอร์ที่ซ้อนเข้ามาในจังหวะที่เล่นกับแม่เราจะอืเริ่มเห็นว่ามแบบมันเป็นอะไรที่รู้สึกได้ว่าเขาพยายามบอกเราว่าเรารู้สึกได้ว่าเขาไม่บีลองกับแม่ใช่ตัวของน้องลาฟใช่ไหมน้องใช่คือที่ลุงบอกว่าทำไมนางทำหน้าแบบเหมือนไม่ค่อยโอเคอ่ะแล้วเรามานั่งคิดทีหลังว่าอ๋อทุกคนมองนางเป็นเงาเป็นซ้อนอลูยู่กับกแม่เออหมดเลเออย เพราะว่าที่จะมีทุกสิ่งได้แม่เป็นคนพาก็คือเห็นไหมแม่พิธีจัดหากรก็พูทุกอย่างดนู่นเอไอ้อใครทีมงานะทีมนงานที่เดินเข้ามาก็พูดถึงว่าเอ้ยก็เป็นลูกคนนี้เออไม่ได้สนอะใจไรอย่างเงี้ย นะจริงๆไม่ได้สนใจนะแต่สนใจแค่ว่าเป็นลูกของผู้หญิงคนเออนี้อะไรดาแค่นั้นเลยราเบอร์หนึ่งอันดับหนึ่งนะไม่ได้อืมสนใจอืมว่าลัฟฟี่มีตัวตนอยู่ตรงนั้นมีไหมตัวตนไหมอืมแก่งเก่งหรือเปล่าอะไรยังไงเอออะไรอย่างเงี้ยไม่ได้สนใจไม่ได้อะไรมันรู้แค่ว่าโอ้มันเป็นลูยิ่งทำให้กของคนเขาต้องมันยิ่งต้องทำให้เขาต้องเอาชายตัวเองขึ้นมาต้องพิสูจน์ตัวใช่ เองให้ว่าเราไม่ได้อยู่อันเดอร์เงามันเหมือนเรามีซีนความสามารถจที่นางไปริงซื้อเครื่องเล่นนั้นน่ะเห็นปะที่ๆคนมาทักที่เจ้าของร้านเอมาทักว่าอใช่ลูกคุณนี่หรือเปล่าคะอย่างเงี้ยเออแล้วนางก็บอกว่าอะไรอย่างเงี้ยชื่อลัฟฟี่นะครับเออคือนะตอนนี้นางโดนมองว่าเป็นลูกคนนั้นอย่างเดียวคือโดยที่ไม่เลยนะรู้ชื่อไม่ได้มองว่าเลยไงไม่มีใครมองนางเป็นนางเลยไงมองนางเป็นเอลูกออืมมันเหมือนกับนางต้องคอยอาศัยพลังใบบุญของแม่อยู่ตลอดเวลานางไม่ได้นางไม่ได้โดนคนรู้จักด้วยความสามารถ อืมมันก็จะเหมือนกับหลายๆคนที่ตอนนี้แบบที่เราเคยได้ยินใช่ไหมพี่เป็นศิลปินดังแม่เป็นศิลปินดังแล้วเออแบบตัวเออะไรงก็ประมาณถูกเรียกนั้นแหละด้วยว่าอ๋อลูกของคนนี้น้ลูกองคนนั้นคนนี้คนของคนอะไรอย่างนี้นั้นอะไรแบบนี้แต่โดอืยส่วนใหญ่มการที่เป็นลูกของไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ที่มีชื่อเสียงจากนั้นมาทุกคนก็จะพยายามถีบและพิสูจน์ตัวเองเหมือนกันใช่เขาต้องพิเราก็ให้เอาเห็นว่าจริงๆนะเขาสำหรับลุงสามารถลุงว่าเขาต้องพิสูจน์ตัวเองพิสูจน์มากกว่าคนอื่นด้วยนะใช่เพราะว่าต้อแต่งลบคสิ่งที่ำต้องมีคำเขาเรียกอะไรลดความสบประมาทลบคำสมประมาทว่าเข้ามาได้เพราะชื่อเสียงของแม่ชื่อเสียงของถูพี่กชื่อเสียงของน้าของนู่นนั่นถูนี่อะไรอย่างเงี้ยกอืแต่เพียงมแต่เขาก็ต้องยอมรับว่าคนเหล่านั้นก็ได้รับโอกาสพิเศษในใช่ การที่จะให้พิสูจน์ตัวเองมากกว่าคนทั่วไป ถูกเขาก้าวเข้ามาง่ายกว่าเออเขามีช่องเขาเรียกว่าทางด่วนเออเขาปุ๊บมีเอ็กซ์เพเข้ารสมาได้เลยจริงถูกไหมอืมแค่ว่าตอนนี้มันก็อยู่ที่ว่าหนึ่งพอมาเสร็จแล้วฝีมือเจ๋งไหมถ้ามาเจ๋งมันก็เท่ากับยิ่งถีบส่งแล้วไปให้ใช่เร็วขึ้นใช่ใช่ใช่อืมใช่ใช่มันมันเป็นสัจธรรมanimal will do อืมจริงใช่ได้อ่ะเวลา3 คนฮู้มาอีบอสตันนี่ก็คือต้องยกโล่อันดับหนึ่งให้มันเลยอ่ะโล่คือมันขออนุญาตใช้เก่งคำว่าออะหอโล่โอ้โหคือก็คือโล่อีตั๋วเฮียต้องตั๋วเฮียทองคำให้มันเลยจริงๆนะถ้ามีโล่อ่ะคือคือก็อเราย่างที่เราคุไล่ยกันเลยนะเมื่อกี้ไล่จากต้นเรื่องไปจนถึงปลายเรื่องเลยนะ อืมันมค่อยๆปั่นไม่ค่อยๆปั่นมึงปั่นคือให้ทุกมันมีคนเลยนะปั่นสเตจี้อยู่ในหัวแล้วใช่ มันรู้ว่ามันต้องพูดกับคนนี้ยังไงพูดกับคนนั้นยังไงแล้วมันถึงจะสำเร็จของมันอ่ะอย่างที่เจกบอกอะประสบการณ์ของมันอืมเก่งแล้วอย่างหนึ่งคือเรื่องเนี้ยมันนิ่งมากนะอีบอสตันมันนิ่งมันเป็นคนที่มันนิ่งเล่นที่สายตามากเลยอย่างเดียวเลยนะเออคือนีโอเล่นใช่แบบนิ่งแล้วเล่นออกมาดีมากสายตาแล้วก็สีหน้าของมันน่ะที่มันถูก ที่มันกำลังยืนยิ้มกุ้มกิ่มจนเราดูไม่ออกว่าตกลงอีคนเฮี้ยนี่มันคิดอะไรอยู่ในมันหัคิดอะไรวอยู่ใช่โดยเฉพาะฉากสุดท้ายอ่ะสมมุติถ้าเราเป็นบอสตันนะแล้วเราเห็นแบบอยู่ๆอาโนอ่ะดึงไปจูบปุ๊บเราจะตกใจเนาะแล้วเราจะทำอะไรไม่ถูกนะว่าแบบไอ้เฮ้ยไม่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 เราไม่ไม่ไม่มาเพื่อตกใจปั่นให้เขาไม่ตกใจ
เรามาเพื่อ no ปั่นให้เขาต้องแยกกันน่ะ แต่มึงแบบ no อุ๊ยแล้วจะทำยังไงดีวะ ไม่ใช่กูเลยจ้ะเดินเข้าไปซ้อนหลังเลยค่ะ ไม่ใช่จ้ะถ้าทำอะไรจริงเหรอไม่ถูกมันจะไม่ออกมาเป็น movement นี้จริงก็ใช่ไงแล้วนี่คือถ้าเป็นเราไงแต่อ๋อนี่ดันเป็นบอสตันไงคือมันไม่สนอะไรเลยใครก็ได้กี่คนก็ได้มันได้หมดแต่เมื่อกี้ก็คือพออีซีนเข้าไปสอนหลังอ่ะอยากเอามือไปตีตัวมากตัวคือหันมาแบบว่าโอ้โหพร้อมมากเลยตัวไม่ลูใช่คือกเอาจตัวริงๆนะฉากนั้นนะตอนแรกคุณข่าวว่าอ่ะหายแซนด์วิชแน่เลยมึง3 พีจริงเหรอแน่ๆเอไม่อแล้วความสัมพันธ์3ไม่ไม่คือลุงอ่ะไม่ได้บอกว่าอยากจะให้เขาได้ตกลงกัน3 คน3 พีนะแต่หมายนะถึงว่ามันอาจจะเผลอไผลไปกลายเป็นความสัมพันธ์คือแบบ3 คนน่ะ คือฉากนั้นน่ะแอบทำให้รู้สึกได้ว่าแม่งมีโอกาสเพราะว่าสุดท้ายแล้วตัวแม่งไม่ขาดคือแล้วตอนแรกทีนี้ความที่คิดแล้วมันจะดูแล้วมีความเราคิดอ่ะชิบหายเพิ่มขึ้นเข้ามาอีกใช่ไงจุกถ้าเกิดนึกออกปะสมมุติว่าเกิดอะไรขึ้นกับระหว่างบอสตันกับตัวเท่ากับมันจะเละเทะไปหมดก็จะกลายเป็นอาโนกับบอสตันอีกคือคือถ้าอย่างที่เจคบอกอันคือถ้าแล้วมันคือเขาเรียกอะไรนะมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ยิ่งกว่าจะบอกว่าอะไรอ่ะที่ยิ่งกว่าแบบสายไฟสลับคู่กรุงเทพกันไปสมหานครลับคู่กันมานะอีอ๋อแบบเนี้ยหมายถึงว่าสมมุติว่าตัวกับบอสตันแล้วก็คือมีความสัมพันธ์แยกกันไปบอสตันกับอาร์โนก็แยกกันไปอาร์โนกับตัวก็แยกกันไปของใครของมันน่ะแต่อันนี้มันจะมันกลายไม่เป็นไรแต่เป็นว่าสามอันเนี้ยมันจะเป็นคนน่ะ เออมันจะยุ่งวุ่นวายแต่พออาโนมันผลักออกไปปุ๊บโอ้ยโล่งอกไปทีไม่โล่งนึงเจกบอกเลยว่าไอ้ผลักออกไปเนี่ยไม่โล่งมันจะเริ่มเห็นว่าสิ่งที่สิ่งที่บอสตันจะทำคือบอสตันจะบุกเข้ามาหนักมากที่ตัวอีกเดี๋ยวรอดู อืมไม่แต่อย่างที่เจคพูดอ่ะแสดงว่าตัวมันตัดบอสตันไม่ขาดลึกลึกอ่ะมันใช่ไหมรู้ว่ามันเพราะว่าต้องตัดแต่มันมีอะไรบางอย่างเพราะถ้าไม่งั้นเอน่ะมันจะต้องถูกอมันจะต้องมีการแบบขัดขืนไปแล้วไม่ใช่แบบใช้มูฟเมถูนต์นี้กคิดว่าในใจถูลึกกๆนางอ่ะคือเราต้องพูดรีเฟอร์ไปถึงไอ้นี่ด้วยว่าอีบอสตันน่ะมันเป็นรัคนแรกกแรกแล้วก็เป็นคนแรกของนางที่อืได้เสียมเป็นเมียผัวกันถูกไหมล่ะ มันอาจจะดีจนไม่ลืมก็ได้อาจจะอย่างที่บอสตันมันคุยโวไว้ก็ได้ว่าทำมาตรฐานไว้สูงอย่างเงี้ยเธอใชถูก่ไหมไม่แล้วแล้วเราต้องลองนึกไปถึงในในภาคหนึ่งสินิกยังได้หลงหัวปักหัวปั๊มขนาดนั้นแสดงว่ามันต้องมีดีเอากว่านี้เรียลลิตี้มาใส่น่าคือตัวท็อปมันเป็นไปได้จเริงๆคือออแบบนี้มันคือความเด็ดของคนประเภทนี้จริงจริเพราะงแล้วถ้าไม่งั้นมันจะไม่สามารถกวาดไปได้ทั่วส่วนลึกอะตัวส่วนลึกอะมันอาจจะยังมีแหละมันยังมีใชขึ้นมาได้่เพราะว่าถ้าตอนแรกที่ดูนะเรายังคิดเลยว่าถ้าตัวมันหันมามันต้องผลักออกอ่ะมันจะต้องตกแต่เราผลักออกถ้ามันจะแบบไม่เอาแล้วด้วยอย่างเงี้ยใช่ไงถึงบอกว่าอยากเอามือไปตีไงสิ คือ คือหัคือนมาคือมันปากจะชมีความรู้นกันอยู่แล้วสึกได้ว่าตายห่าแล้วหรือตายห่าตายโหงมาแบบสามการ directing ทำให้เราคิดต่อเรานึกออกไหมสองคนนั่นอย่างนี้เหรอสาเอมคนอคือในการ ไว้directing ของผู้กำกับเพื่อให้เรารู้สึกได้ว่ามัก็ได้นมี something เอออืนึกออกไหมเพมราะว่าการฟรีซไว้แบบเนี้ยมันทำให้เรารู้สึกได้ว่าตัวยังไงจูกเอาจริงๆถ้าเป็นส่วนตัวนะแค่มันเอามือสอดเข้ามาที่เอวกูก็สะบัดออกแล้วถูกแต่ไม่ต้อันเนี้ยองให้มันเอาหน้ามันพยายามชี้มาให้เห็นโอ้โหเกยเอคางกูอ เกยไหล่กูอยู่ขนาดนั้นไม่ได้ แล้วอันนี้ก็หันไปในจังหวะองศาที่หันมาคือถ้ารีแอคชั่นทั้งหมดมันจะต้องเกิดภายในเสี้ยววินาทีคือถ้าคือถ้าอาโนไม่ผลักอะไม่รู้ไปถึงไหนตอนถึงว้าไหนวกลัวใจมากเลยนะอีซีนนั้นนะว่าแบบว่าอืมหรือว่าทางคือเราจะพูดว่าอะไรอะว่าทางเขาจะกำกับดีไซน์ให้อีกตัวละคร3 ตัวเนี้ยมันเป็นในวังวนวุ่นวสามคนเอนะออะไรอย่างเงี้ยเป็นจุดสตอนแรกเรา ตาร์ทอ่ะ ตอนแรกอ่ะที่ดูมาเรายังคิดว่าเอ้ยอีคู่นี้มันแบบอาจจะเป็นแค่ความสัมพันธ์เพื่อนแอบรักเพื่อนเฉยๆธรรมอืมดาอืมโอ้แต่พอมีอีวอตตันเข้ามาร่วมนี่โมโหนี่คือสุดมันก็ดีมันแซบดี อันนี้เราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าแซ่บดีการที่แซ่บดีให้สเตรทเทิร์นไบมันต้องมีพวกนี้แหละเอมันถึงจะเทิร์นอได้เออแสดงว่าอันเนี้ยอีตัวของบอสตันเนี่ยตัวละครบอสตันเนี่ยคือเข้ามาปุ๊บไปอยู่กับคู่ไหนเนี่ยเป็นตัวแบบสร้าง
ให้มันแบบมันจัดจ้านคู่นั้นเลยนะมันคือดูสมันนุก ไม่ควรเข้ามาเลยสักคู่หนึ่งค่ะ แต่ตอนเนี้ไม่ยคือมันทำให้คนเราไม่รู้ดูมันสเนาะนุกว่าไปเลยอ่ะว่านางจะมาปลุกปั่นแค่เฉพาะคู่ตัวกับอาโนหรือว่านางจะไปคู่อื่นด้วยอันนี้เรายังไม่รู้เนาะคู่อื่นไม่คือณไม่น่าณอันณวันนี้แล้วกันณวันเนี้ยรู้สึกแค่คู่นี้คู่เดียวอืมแต่ข้างหน้าใครจะรู้อาจจะไปเราอย่าสลับให้ลืมนะลาว่าฟี่แดลานซี่ฟี่จัดการปัญหาเออก็ได้ใช่ไหมล่ะลาฟี่โลมอย่างนี้เราก็ไม่รู้อีกไงโคตรโหดนะเออแล้วคือถ้าไปอย่าลืมว่าคุณบอสตันได้หมดถ้าสดชื่ถ้าน สดชื่น คือคุณบอสตันเขาไม่เลือกขอแค่ไม่ถูกเดินสี่ขาเขาได้หมด อ๋อก็คือถ้าคู่นี้แบบเข้าไปเกี่ยวเนื่องไม่ได้ละเปลี่ยนเป้าหมายละหรือสมอะไรอย่างงี้มุติว่ามัน complete กับคู่นี้ไปแล้ว สมมุติอ่าเนาะมันก็อาจจะแบบก็คือมันไม่สนุกแล้วไงมัไม่อยากมีนไม่มีมีคำถความาตื่นมเต้นไม่นี่ละไม่มีท้าทายไม่มีความท้าทายและอะไรอย่างมีเงี้ยเดี๋ยวคำถามมีเหมือนกันมีว่าคำถามไม่คิดว่าบอสตันจะเป็นคนดีมั้งเหรอคือตัดสินใจได้แล้วว่าแบบกูจะเริ่มเซตเทิลดาวอยากจีบจริงจัง เจจากที่ถ้ามันเห็นที่ผ่านมา จริงจังมันไม่ไปรูปอาโนขนาดนั้นเจกเจกถ้ามันตัดสินใจว่ามันจะจะมาปักลงหลักปักฐานกับตัวแล้วมันพูดกับอาโนว่าตอนนี้กูอยากจะนู่นนั่นนี่แล้วมันไม่ถ้ามึงมีข้อเสนออะไรที่ดีแล้วก็มันรูปตั้งแต่นี่ลงมานี่มันไม่ใช่ อันนี้ก็แอบอุ๊บอุ๊ยลืมตัวความเคยคือถ้าชินสมมุติอย่างเงี้ยเหรออันนั้นก็เหมือนกันถ้าสมมติอาโนเซเยสปุ๊บมันก็พร้อมเหมือนกันอุ้ยแต่ถ้าเมื่อกี้ถ้าตัวไม่เข้ามาก่อนอ่ะไม่แน่นะดูโอ้ยอาโนไม่ค่อยขัดไม่ขืนเท่าไหร่นะไม่อันเนี้ยแอบคืออันเนี้ยมันเซนส์ที่มันประหลาดอย่างนี้ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะอืมคือมันกำลังพยายามชี้เห็นว่าอาโนอ่ะคอนฟิวแล้วจริงอืมๆเพราะไม่งั้นอ่ะมันจะต้องรีเจ็คของการสัมผัสการรูปการไลค์แล้วเนาะอะไรอย่างเงี้ยแต่อืก็เข้าใจมได้ว่าโอเคพอมันเริ่มสับสนมันก็เลยกลายเป็นตัวเร่งทำให้ปฏิกิริยามันเร็วขึ้น แต่แค่อืแอบรู้สึกเฉมยๆว่ามันเหมือนกับซีนนี้อันนี้ส่วนตัวจริงๆว่ามันมีความทอดเล็กๆอะทำให้รู้สึกได้ว่าแบบเหรอวะคือถ้าอารมณ์นั้นนะสมมุติว่ามันเป็นการทำงานอ่ะเราเข้าใจได้ว่าอาโนมันจะไม่รังเกียจหรอกมาโดนอืตัวมมาแตะตัวมาทำนู่นใช่ทำนี่บางทีแต่อันนี้คือก็ต้องทาการไลฟ์ไงผงทาผิวอะไรอย่างนี้เนาะมันเอก็คงไม่อรู้สึกอะไรแต่อันนี้คือด้วยรูปประโยคที่พูดเออด้วยการกระแล้วพฤทำที่ติกรรมที่ทแสดงออกมามันคือ harass แล้วนะ ำถูกซึ่งถ้าโดยปกติอ่ะคนที่โดนอ่ะมันควรจะปัดป้องตัวเองแล้วอะมันไม่น่าจะยอถูมปล่อยกให้อืมรูปตั้งแต่โอ้โหนี่ตั้งแต่หัวตรงนี้หัวนะคือหัวของจอร์จอยู่ตรงนี้ตั้งแต่หัวลงมาเนี่ยแต่ตัวเท่าแต่ว่าพูเมี่ยงเลยนะดถึงนะ แต่ลุงเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถ่ายเวลาเขาถ่ายซีนเขาถ่ายเจาะทีละคนเพราะว่าพอมาถ่ายเจาะสองคนปุ๊บนีโอตัวกระเปี้ยงเดียวเลย คือคือพอไปเทียบกับจอร์จคือแต่ตัวก็ตัวเล็กเปียกจริง โอ้โหตัวเล็กเป็นตัคือตัวแค่วกระเปี้ยงไหล่ยังเลยอ่ะ แอบเสียวอยู่เลยนะว่าตอนที่ไปลูบแขนอาโนอ่ะอย่าอาโนมันต่อยล่วงขึ้นมาทีเดียวน็อกลงพื้นไปเลยคือนะเนี่ยขนาดเขาถ่ายซีนเจาะแต่ละคนนะยังเห็นเลยนะว่าอาโนไม่ใช่นีโออะยังต้องแบบว่าเชอะเชอะช้อนตามองอ่ะอืมอ่าคือเลยรู้เลยว่าเข้าใจแล้วว่าทำไมเพราะปกติอีซีนพวกนี้มันจะต้องถ่ายแบบมุมภาพกว้างให้เห็นสองคนปะทะอ่าอืมอะไรแต่นี่อย่างเงี้ยมันเจาะเป็นหลักเออมันก็เลยกลายเป็นว่ามันไซส์มันดิฟกันเกินอืมมีคำถามเหมือนกันว่าว่าอาโนอ่ะชวาสรุปแล้วสเนกเกอร์จะยังไงกับตัวเพราะอ่ะ นางมันก็ชัดนางพูดเอาอยู่นะนางพูดมาแล้วไงนางพูดมาแล้วนะลุงว่าประโยคนั้นน่ะนางน่าจะพูดออกมาจากใจจริงๆนางเอไม่ได้พูอแต่ดเพื่อกันอ่าอีบอสตันออกจากตัวนะในความอืมรู้สึกลุงแต่นางบรู้อกว่าสึกเหมือนกัน พอเป็นเพื่อนแล้วนางแบบไม่อยากมีความสัมพันธ์ลึกไม่ซึ้งไงอันนั้นคือซิตูเอชันที่เกิดเอขึ้นระหว่างอทาง แต่เพียงแต่พอด้วยแฟกต์เสร็จแล้วคนเรามันพูดแล้วมันไม่ได้แปลว่ามันจะต้องเป็นในสิ่มันจะต้องงที่ตัวเองพูดใช่เสมอ จุกมันต้องนึกออกไหมกลับข้างเสมอฉันชอบ้าบคนไม่เอาสูหรองขาวกตีหล่อแต่แฟนตัวจริง
อันนี้คือสเปคเราที่เราวางไว้ว่าฉันจะไม่เอาฉันจะอยากได้คนแบบนี้มาเป็นแฟนฉันจะไม่เอาคนแบบนี้มาเป็นแฟนบางคนเห็นไหมแต่พอเป็นแฟนจริงๆมาไม่มีอะไรที่ตรงสเปคเลยก็มีถูกอีกอืมมันไม่ก็คือหมายความว่าสิ่งที่เราตั้งไว้ว่าเราจะไม่ทำเราจะไม่เอาเพื่อนเราแล้วมันเป็นแฟนอะแล้วเราจะไม่มีทางที่จะรักเพื่อนตัวรักเพื่อนมากกว่าแฟนมันเป็นไปไม่ได้ก็คือตอนนี้อาโนก็คือตัดสินใจละว่าฉันเดิคือนหน้าคือในมุมอาจจะต้องรู้สึกว่าพอดีมันมีตัวเร่งมันก็เลยเดี๋ยวจะคอนฟิวหนักกว่าเดิเอมเดี๋ยวรอดูอสำหรับเจกนะแล้วดันเป็นเจกรู้สึกแล้วดัว่านเป็นรักแรกไงที่มาเป็นตัวเร่งอ่ะ เต่อให้มันออเป็นคนเฮี้ยเนาะต่อให้มันเป็นคนเฮี้ยก็เถอะแต่ยังคือเราก็รู้ว่าตัวมันรักไงมันเคเอยรักอีอคนเนี้ยคนเพราะที่มันแบบว่าฉะนั้นเนี่ยเนี่ยอย่างเหมือนคนที่สมมุติว่าอาโนมันชอบตัวขึ้นมาบ้างแล้วเริ่มรู้สึกอ่ะมันก็คิดแหละโอ้โอ้รักแรกอ่ะรักแรกมันลืมอืมยากอ่ะถ้ากูไม่ทำอะไรสักอย่างอ่ะอะไรอย่างเงี้ยมันคือนางก็เลยด้วยความเลือกที่จะไม่ดีแหละเอาพูดจริงนางไปเพื่อนกับอีบอสตันไงๆเดี๋ยวฉันว่านะอืมวันเนี้ยเมนชั่นเรื่องตังค์เยอะเดี๋ยวตังค์จะเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ให้สอเอองคนนี้ตีกันลุงก็ว่าเหมือนกันลุงก็คิดเนี่ยเพราะวันนี้มันมีเมนชั่นเรื่องตังค์เรื่องตังค์เรื่องตังค์ตลอดเวลาเลยอืมแต่จริงๆไอเด็ก็กพวกนี้มันบ้านรวยไม่ใช่เหรอ บ้านตัวรมีวยมีก็อันแค่มีแค่ดีนคนเดียวไม่ใช่เหรอที่แบบไม่มีเงินอ๋อดีนกับไอ้นี่ดีนกับอาโนไม่ใช่เหรอที่บ้านไม่ค่อยมีใช่เงินนะใช่ที่ไม่ได้ใช่ บ้านอาโนบอกว่านางไม่อยากใช้เงินแม่ไงแต่ก็คือไม่ได้แต่งงานไปนู่นไงไม่มันก็ไม่แต่คือการส่งหมายถึงว่าเสียไงหมายถึงว่าถ้ามาจัดไอ้พวกเนี้ยออกเองก็ได้สมมุติเนาะสมมุติว่าหาสปอนไม่ได้นางก็สามารถออ๋ออกกันเองได้ไงหมายถึงเพราะว่าอย่างพวกแจ็คทำพวกเสื้อผ้าอย่างเงี้ยก็ตัวเขาบอกเขาไม่ได้เห็นอะไรเห็นปะล่ะก็เออทำไปโดยตัวที่ไม่ได้อะไรเงี้ยอะไรไงตัวแสดงว่าบ้านนางมีเงินไม่งั้นตัวนางไม่ไปตัวออกรวยตัวรวยไงก็ไม่นางบอกไปออกไอ้แล้วถ้าบ้านไม่ซันี่มาพพอร์ตก็นางนางเอาเงินมาซัพพอร์ตเองอ่ะนี่อ๋อเออนี่ไงอีคู่เนี้ยประเด็นเนี่ยเรื่องเงินเนี่ยแหละเออทั้งนั้นเลย เดี๋ยวดูดิก็ต้องมีอิชชูแหละสุดท้ายมันจะเป็นปัญอาจหาว่าเดาเลยนะอ๋อก็อยากได้เงินก็เลยไปทำอาจจะเป็นเรื่องอะไรและถ้านางไปรู้ว่าตัวเป็นคนซัพพอร์ตเงินนางอะนางก็จะใช่ไม่แฮปปี้อีก เออเนี่ยเพราะเนี่ยเนี่ยเพราะว่าน่าจะเป็นมันจะเป็นน่าจะเป็นอีโก้ส่วนตัวที่คนที่ชอบทำงานเอาเงินเพื่อเลี้ยงตัวเอฟาดกูเหรองอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะต้องเป็นอีกไนท์อืมด้วยเงินแบบเป็นปมของอย่างเงี้ยคู่นี้ลุงว่านะคู่เนี้ยน่าจะปมนี้อะปมเรื่องเอเงินอส่วนคู่อื่นคู่รับฟรีแนนซี่นู่นก็ไม่น่าจะไม่ปมอะไรไม่อ่ะปมเดิมนั่นแหละอันนั้นน่ะตอนแรอืกดูเหมือนมจะนี่นะแต่เอาจริงๆคือปมแทบจะไม่มีอะไรเยอะเลยอะแทบไม่มีถ้าถามปมของคู่นั้นน่าจะไม่มีมีแทแต่ว่าบจะไม่มีอ่ะลัฟฟี่มันจะเลิกตัดใจจากแจ็คได้เมื่อไหร่แค่นั้นน่ะ ก็ก็น่าจะดีขึ้นแหละแต่ปมอื่นนะเรายังมองไม่เห็นไม่เห็นของคู่นู้นเออ อืมันเห็นเรามเห็นแค่ปมว่าลาฟี่มันรักแจ็คแค่นั้นนะมันชอบเออแจ็คแค่นั้นแต่ว่าถ้าการ cross ก็อย่างที่เราเดาแหละว่าถ้าเกิดสมมุติว่าสถานการณ์ไปขอสปอนบอกให้จะต้องให้เอาลาฟี่ขึ้นมาเป็นแสดงนแล้วไปำใช่วยดโปรโมทๆอะไรอย่างงี้ก็ว่าไปตบตีก็จะเป็นปัญหาชีวิตอีกแบบหนึ่งแทนถ้าสมมุติว่ามันเป็นไปอย่างที่เราคาดเดาเนาะถูกอืมเนาะก็ประมาณนี้ไหมประมาณนี้ไหมทุกคเออนได้เนาะเอามาเมอยกับพวกเราได้นะจ๊ะว่าคิดเห็นยังไงไม่จำเป็นต้องเหมือนเราก็ได้นะเพราะว่าเออต่างคนก็หรือต่างแบบหรือประสบอันนี้การณ์เนี้ยถูกเห็นเขาอาจจะเห็นต่างจากเราเรื่องอาโนเอก็ได้ว่ามาที่อาโนเล่าเล่าให้พูฟังพวกดประโยคเราฟังใช่นั้นน่ะก็แค่จะกันอีบอสตันออกไปเฉยๆเขาไม่ได้อืมคิดอะไรใช่แต่เราอย่างเงี้ยเชื่อว่าแบบว่าขนาดเราที่แบบ คุยกัน3 คนแบบประสบยังการณ์ไม่เหมือนเลยเจ็กโชคโชนเงี้ยอุ้ย อืม เจ็กก็จะรู้ก็มันเยอะผ่านมาหน่อยก็รู้ก็เห็นไงก็รู้ก็เห็นไงไม่ใช่เรื่องแปลกประสบการณ์ฉันก็คือจากละครหลังข่าวที่ฉันดูเท่านั้นเองก็จะได้แบบนี้ลุงอะไรอย่างนี้ ความปากเขาไม่อ่ะปากก็ค่ะมาดูแล้วกันว่าใครเห็นอะไรยังไงเฮ้ยพี่คะหนูชอบเรื่องแสงมากเลยค่ะแสงสวยจังเลยก็มาลืมพูเมาได้ดถึงไปเลยว่าวันนี้แสงสวยที่เราชมไปตอนรีแอคเนาะอืมแสงดีเออใช่ก็มาคุยกันตัวนะจ๊ะแล้วก็สวยอะไม่ชมแล้วฉันชม EP ที่แล้วไปเยอะแล้วเอออีพีนี้นางอีพีนี้ก็สวยจริงสวยไม่ใช่ไม่สวยแต่ขี้เกียจชมเอเออ อ ฉันอิจฉาแค่นั้นแหละจบ เออโอเคแล้วไงก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะจ๊ะหลายช่องทางทุกช่องทางทั้งนี่ YouTube ด้วยเนาะฝากสับตะไคร้เหมือนที่ลัฟฟี่ไปสับตะไคร้อย่างนั้นเลยกดใครทีเดียวพอยังไม่สับเออกดทีเดียวนะกดด้วยกดทีเดียวพออืม1 ทีแต่นะจ๊ะ ถ้ามันสับสไครต์อยู่แล้วไม่ต้องไปกดแล้วนะพอบอกว่ากดทีเดียวพอแล้วไปกดอีกทีอีกคนที่กดไปไว้แล้วก็ไปเข้าไปกดอีกทีนึงไม่ได้ไม่ต้องนะคะเออท่านจะพลาดคแล้วก็อนเทนต์ดีๆเลยนะ
จริง ถู เอก อ แล้วก็ถ้าสมมติมีตัดพวกเราไปพูดคุยในช่องทางอื่นก็ แท็กด้วยนะ แท็ก จ๊ะ เราด้วยนะจ๊ะอ่ะงั้นวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวตามมาดูคลิปหน้านะจ๊ะว่าจะทำเรื่องอะไรยังไงและใครมาบ้างนะจ๊ะคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ อ่า บาย